ครับ BBC บากบั่นเบสแคมป์มาอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มากับเต็นท์อีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับการเขาเรียกว่าปรับปรุงขึ้นนะครับจากเดิมนะครับเขาคือ Apinas Family 4.1 นะครับตัวนี้เพิ่มเติมมาเป็น Apinas Family 4.1 Fresh and Back นะครับเราก็ด้วยความที่เขาพัฒนาขึ้นมาเป็น Fresh and Back นะครับเราก็เลยต้องมาดูกันว่าเขาปรับปรุงอะไรมาบ้างนะครับที่ถึงได้กลายเป็น Fresh and Back แล้วนะครับตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับปัจจุบันนี้นะครับราคา 5,500 บาทขนาดสัดส่วนบอดี้ของเขาก็ยังคงเดิมกับ 4.1 ปกติก็คือมีความยาวตลอดตัวนะครับเวลากางเสร็จแล้วนะครับยาวตลอดอยู่ที่4 เมตร 60 เซนมีความกว้างของเต็นท์นะครับอยู่ที่2 เมตร 60นะครับแล้วก็แบ่งออกเป็น2ห้องนะครับที่เรารู้กันก็คือส่วนที่เป็นห้องนอนแล้วก็ส่วนที่เป็นห้องนั่งเล่นนะครับส่วนที่เป็นห้องนอนเนี่ยครับก็ยังคงมีขนาดอยู่ที่2 เมตร 40แล้วก็มีความกว้างอยู่ที่2 เมตร 10 เซนนะครับก็คือขนาด2 เมตร 10คูณ2 เมตร 40แล้วก็ส่วนที่เป็นห้องนั่งเล่นนะครับก็คงจะเป็นประมาณ2 เมตร 40คูณกับ2 เมตร 40พอดีนะครับผมความสูงตัวนี้ถ้าจะไม่ผิด1 เมตร 80 เซนนะครับก็คือเราเข้าออกไปนี่โล่งเลยแต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาจนเขาได้ชื่อว่าเป็น Fresh and Back นี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับผมมาแกะดูกันเลยชืบถุงยังคงเส้นคงวาครับเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับซิปที่ดึงเป็นหูจับเป็นเชือกนะครับก็ดึงสะดวกดีครับมันยาวดีนะครับข้างในก็จะเป็นตัวนี้ก็เหมือนแมนนวลนะครับก็คือคู่มือในการเก็บการกางวิธีติดตั้งนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับผมเอามาแกะดูกันนะครับเราเปิดเข้ามาข้างในนะครับเราก็เจอส่วนที่เป็นพื้นของเต็นท์เลยนะครับกาวชีทของเขานะครับผมเป็น PE นะครับเนาะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยจะลองแกะดูหน่อยขออนุญาตเก็บตรงนี้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวได้ไม่เกะกะนะชึบวันนี้ออกมานอกสถานที่นะครับตรงนี้อยู่ในเป็นสวนนะครับริมทะเลนะครับอากาศค่อนข้างดีวันนี้จะลองใช้ดูว่ามันสู้ลมดีอย่างเดิมหรือเปล่าครับอย่างที่เคยทำรีวิวไปนะครับตัว 4.1 เนี่ยถือว่าด้อยกว่าเขาเพื่อนในตระกูล Family เนาะ 4.2 4.1 แล้วก็ 4 เนี่ยตัว 4.1 เนี่ยมีความสูงแล้วก็เลยทำให้สู้ลมได้น้อยกว่าเขาแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูว่าสู้ลมได้น้อยกว่าเขามันก็สู้ลมได้ดีเนี่ยผมเอามาสู้ที่ริมทะเลเลยเปิดดูข้างในอันนี้น่าจะเป็นส่วนที่เป็นไฟชีทติดกับตัวเต็นท์มาเลยนะครับผมข้างในมีการเคลือบสารของเขาครับตามเทคโนโลยี Fresh and Back นะครับบอกว่ากัน UV แล้วก็กรองรังสีกรองแสงได้ถึง 99% กรองแสงนะส่วนกรอง UV เนี่ยเห็นว่ามันเป็น50 บวกนะครับตัวนี้เป็นตัวไฟชีทกับตัวพื้นติดกันมานะครับแต่ว่าแกะออกได้นะครับจุดนี้เป็นจุดสำหรับให้เสาเสียบลงไปนะครับนี่น่าจะเป็นประตูเนาะนี่ก็มีโค้ดสีครับเสาเป็นสีแดงสีดำนะครับเสาสีแดง2 อันสีดำ1 อันนะเดี๋ยวลองเก็บดูชุบอันนี้เขาม้วนเข้าไปไว้ข้างในจะนี่แล้วเราก็ยังคงเอกลักษณ์ของเขานะครับก็คือถุงสำหรับใส่เสาเต็นท์นะครับก็เป็นถุงที่มีกันกระแทกด้านล่างเป็นฟองน้ำนิ่มๆนะครับมีกันกระแทกนะครับผมมาดูข้างในก็อย่างที่บอกครับมีเสาทั้งหมด3 สีนะครับสีแดงทั้งหมด2 สีเป็นสีแดง2 อันสีดำอันนี้เสาสีดำนะครับเสาสีแดงนะครับแล้วก็เสาสีดำก็มัดรวมกันมานะผมแยกกันลำบากนิดนึงเดี๋ยวแกะไปดีกว่านะส่วนอีกถุงนึงน่าจะเป็นอุปกรณ์สำรองนะครับมีเชือกพาราคอร์ดยางยืดของเต็นท์แล้วก็ตัวเสาเต็นท์นะครับเป็นไฟเบอร์การ์ดนะเสาไฟเบอร์การ์ดเป็นสีดำ2 อันสีแดง1 อันเนาะใช่ไหมแกะก่อน
พันกันมาเดี๋ยวมีจุดลงสีแดงอันนี้มันเป็นเส้นเดียวกันนะแต่ว่ามีเสา2สีคงจะทำเพื่อแบบว่าไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ได้ใช้เป็นสีแดงทั้งเส้นนะครับแต่ว่าเป็นช่วงที่เป็นช่วงปลายที่เราจะไปแทงใส่ตรงขารับพลาสติกเมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับเขาทำมาเป็นสีแดง2อันนะสีแดง2อันแล้วก็สีดำ1อันนะครับผมแล้วก็สมอบกเดี๋ยวดูสมอบกสิเมื่อกี้เห็นแล้วครับอ๋อเห็นนี่สมอบกก็เป็นเหมือนเดิมนะครับอ๋อแต่เพิ่มเติมมาเขามีนี่มาให้สมอบกล้างมุมคล้ายๆของตระกูลของแอร์ซิกันแล้วนะครับที่เป็นเต็นท์สูบลมนะครับซึ่งตัวนี้มีเสาที่เป็น V shape มาให้นะครับเป็นเหล็กชุบซิงค์นะมีรูร้อยเชือกนะครับแล้วก็เป็นเสากลมชุบซิงค์สมอบกกลมชุบซิงค์นะครับจำนวนนี้4ชิ้นนะครับส่วนที่เป็นกลมๆนี่10 15 19นะครับ19สมอบกเหล็กกลม19 V shape 4ชิ้นนะครับโอเคของทั้งหมดก็น่าจะมีอยู่เท่านี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวไปการกันเลยเงี้ยครับก็กางออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยรูปร่างรูปทรงเนี่ยก็คล้ายๆกับ 4.1 ที่เป็นรุ่นเดิมนะครับที่ไม่ใช่ Face and Back นะครับแต่ว่าพอปรับเปลี่ยนมาเป็น Face and Back ปุ๊บรูปร่างหน้าตาสีสันเนี่ยคล้ายๆเดิมมีการเขาเรียกว่ามีแถบสีขึ้นมาใหม่ทำให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การแบ่งเฉดสีบนล่างเป็นทูโทนเนี่ยก็มันทำให้สีสันออกมาดูสดใสแล้วก็เสาเนี่ยเป็นสีแดงนะครับมันก็ทำให้ดูรู้สึกว่ามันมีพลังขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับแต่ว่ามันมีที่เจอก็จะคล้ายๆกับตัวที่เป็น 3XL ก็คือตัวเสาที่เป็นไฟเบอร์การ์ดนะครับมันมีข้อลดนะครับที่ปลายของมันเนี่ยจะเล็กลงนะส่วนไม่ใช่ที่ปลายมันก็จะเท่าอย่างที่เห็นนะครับแต่ว่าตรงโครงด้านในเนี่ยมันตอนนี้เราเข้าไปดูไม่ได้แต่ว่าเขามีข้อต่อรถนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับว่ามันมีข้อต่อรถของเสาไฟเบอร์การ์ดอยู่นะครับคิดว่าน่าจะไม่มีผลเรื่องความแข็งแรงเนาะเขาคงคำนวณมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับแต่คงหวังผลเรื่องการลดน้ำหนักเนาะกับการใช้งานง่ายมันเล็กแล้วมันก็สอดได้ง่ายกว่าสิ่งที่เพิ่มมาของ 4.1 Face and Back นะครับก็คือหน้าต่างนะครับที่เห็นจากภายนอกเลยนะครับหน้าต่างชัดเจนก็คือมีหน้าต่างบานเบ้อเริ่มเลยนะครับ
กว้างเท่ากับห้องส่วนที่เป็นห้องนั่งเล่นที่เขาระบุมานะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นช่องแสงนะครับช่องอากาศด้านบนนะครับก็คล้ายๆกับของ 4.1 นะครับมีมุ้งยาวตลอดความยาวห้องนะครับแต่ว่าความกว้างของมุ้งเนี่ยก็ไม่มากเท่าไหร่ประมาณสัก 60-80 เซนนะครับอันนี้เขาไม่ได้ระบุไว้ในสเปคนะแต่ว่าก็ช่องมันก็ใหญ่ขึ้นนะส่วนตัวเสาของเต็นท์นะครับก็ยังเป็นไฟเบอร์การ์ดนะครับตัวนี้เป็นสีแดงแล้วก็จุดที่เอาไฟเบอร์การ์ดมาเสียบนะครับก็จะเป็นเบ้าพลาสติกเอาไว้รับนะครับก็แข็งแรงดีนะครับช่วยให้เสียบได้มั่นคงนะครับไม่โยกซ้ายโยกขวาเนาะเชือกพาราคอตยังเป็นสเปคเดิมนะครับตามมาตรฐานของตระกูลอภินัทนะครับตัวล้างสายยังเป็นพลาสติกสีดำอยู่นะครับสมอบกเป็นสมอบกเหล็กกลมชุบซิงค์นะครับผมตอกได้ดีมั่นคงเหมือนเดิมแข็งแรงดีนะครับทีนี้มาดูด้านหลังนะครับด้วยเทคโนโลยีเฟสเนี่ยนะครับก็คือจะมีช่องหน้าต่างนะครับด้านท้ายนะครับตรงนี้จะมีหน้าต่างให้ลมเข้าไปข้างในสังเกตเห็นว่าจะเป็นช่องที่มีเป็นมุ้งกว้างอยู่ประมาณเกือบเท่าครึ่งห้องนะครับแต่ว่าช่องมันความกว้างมันไม่มากเท่าไหร่แล้วก็ตรงท้ายนะครับเป็นช่องหน้าต่างกลไกนะที่ใช้ลูดจากด้านในได้นะครับเพื่อที่จะยกเปิดให้ลมเข้าไปได้มากขึ้นเวลาเข้าไปใต้ไฟชีทนะครับลูดได้เยอะเหมือนกันนะเยอะเลยนะครับเพื่อให้ลมพัดเข้าไปได้สะดวกแล้วก็ลูดลงเวลาไม่ใช้นะครับผมตัวนี้ทำได้ดีนะครับทำได้ดีลูดขึ้นลูดลงเชือกยังตึงเหมือนเดิมนะครับเป็นรุ่นก่อนผมเคยลูดแล้วเวลาเอาลงมันหย่อนนะอันนี้ตึงดีครับตึงเหมือนเดิมเดี๋ยวทีนี้เราเข้าไปดูข้างในกันนะครับส่วนประตูนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นบางใบนะครับกันน้ำเข้าตามขอบตะเข็บซิปมียกขึ้นมากันน้ำซึมน้ำเลียเข้าไปด้านข้างด้วยนะครับแล้วก็ปิดนะครับด้านบนตัวนี้ไอตัวกันสาดด้านบนตัวนี้กว้างกว่าเดิมนะรุ่นเดิมมันจะแคบๆหน่อยรุ่นนี้กว้างกว่าเดิมนะครับบังได้เกือบตลอดทั้งแนวเลยนะครับเข้าไปดูกันตรงบางใบมีตีนตุ๊กแกติดไว้นะครับกันลมตีแล้วมันเพเยนะครับช่วยได้ดีนะครับโอเคลองรูดซิปดูนะครับตัวประตูนะครับก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับก็คือสามารถกางออกเป็นเชลเตอร์ได้นะครับตรงปลายสุดของซิปนะครับทำเป็นห่วงเอาไว้ให้นะครับสามารถที่จะเอาเสาไฟชิดมาคล้องนะครับก็ทำให้มันกลายเป็นเชลเตอร์ด้านหน้าได้นะโอ้มองเข้าไปทุกข้างในนะครับเห็นเหมือนผมนะครับตัวอินเนอร์เต็นท์นะครับเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีช่องแสงเข้ามาเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูข้างในนะครับผมเดี๋ยวปิดประตูม้วนประตูนิดนึงตัวรัดสายคล้องสายประตูก็เป็นเดือยเสียบเข้าเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มเติมเหมือนเดิมเหมือน 4.1 ปกตินะครับเอาละทีนี้ข้างในนะครับอินเนอร์เต็นท์ที่เป็นสีดำสนิทเนี่ยก็จะช่วยให้ห้องเนี่ยครับมันมืดสนิทแล้วดูดซับแสงไว้ทำให้เราอยู่ข้างในแล้วค่อนข้างมืดนะครับเดี๋ยวตรงนี้คือส่วนที่เป็นหน้าต่างที่เพิ่มเติมมาเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับว่าลมเข้ามาดีไหมนะครับไม่ได้เป็นเวลโก้เทปนะครับตัวนี้เป็นตะขอเลยดีเหมือนกันแฮะโอเคเป็นตะขอนะครับแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาเป็นซิปหน้าต่างกว้างครึ่งห้องได้ครับครึ่งบานก็เปิดออกแล้วก็รู้สึกว่ามีลมพัดเข้ามากระทะแต่ว่าไม่ได้แรงมากเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าลมภายนอกเขาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับทีนี้ส่วนฝั่งด้านนี้ก็ยังเป็นตัวนี้เป็นตะขอนะครับไม่ได้เป็นซิปและก็เปิดออกได้เลยนะครับเกี่ยวกับอินเนอร์เต็นท์นะครับไฟชีทกับอินเนอร์เต็นท์เกี่ยวกันตรงนี้ทำเป็นห่วงมาให้ไม่แน่ใจว่าเอาไว้เกี่ยวกับอะไรนะเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับว่าใช้เกี่ยวอ๋อนี่แหละด้านข้างนี่แหละครับแต่เมื่อกี้มันไม่ได้เกี่ยวไว้นะมันคือเอาไว้เกี่ยวตัวผ้าม่านบังแสงเนี่ยครับตรงนี้ก็จะมองเห็นข้างนอกเป็นโปร่งใสนะครับช่วยให้เรามองเห็นข้างนอกได้แต่ว่ามันเปิดไม่ได้นะด้านนี้ลมเข้ามาได้แต่ก็เปิดออกไปไม่ได้เหมือนกันนะแค่ให้ลมเข้าเท่านั้นเองเอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดรองเท้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในอินเนอร์เต็นท์กันตัวเดี๋ยวก้มลงนิดนึงตัวกาวชีทนะครับผ้าปูด้านหน้าตัวนี้มีให้มานะครับสังเกตว่ามันติดมากันกับอินเนอร์เต็นท์เลยนะครับไม่ได้แยกชิ้นนะตัวนี้ยกขอบขึ้นนะครับกันน้ำกระเด็นเข้ามาเวลาฝนตกน้ำกระแทกผ่านไฟชีท
ช่องห่างระหว่างอินเนอร์เต็นท์กับไฟล์ชีทนะครับโอ้กว้างมากก็คงจะช่วยเรื่องระบายความร้อนส่วนหนึ่งป้องกันการเกิดคอนเดนซ์ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับห่างขนาดนี้นี่น่าจะป้องกันความร้อนผ่านเข้ามาโดนอินเนอร์ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผมตัวอินเนอร์เต็นท์เป็นเรียบๆนะครับไม่ได้มีมุ้งอะไรด้านหน้านะครับไม่มีมุ้งระบายอากาศแต่ว่าตัวนี้ดีเป็นซิป2 หัวนะครับเปิดมาได้นะเปิดได้นะดีสะดวกโอเคก็นี่คือส่วนที่เป็นอินเนอร์เต็นท์นะครับก็คือห้องนอนนะครับผมด้านข้างนะครับมีช่องสำหรับใส่สัมภาระเล็กๆน้อยๆข้างละ4 ช่องนะครับทั้ง2 ฝั่งมีเหมือนกัน2 ข้างละ4 ช่องโอ้วันนี้มาเยอะเลยใส่โทรศัพท์ใส่มือถือใส่พวงกุญแจใส่ของเข้าไปเยอะเลยนะครับด้านท้ายนะครับมีที่แขวนโคมไฟเนาะตะเกียงน้อยแล้วก็นี่ครับมุ้งยาวตลอดห้องเลยก็ถือว่ากว้างมากนะทีนี้เดี๋ยวเราลองเปิดตัวนี้เพื่อที่จะให้ลมเข้ามานะครับผมชั้นที่1นะครับจะเป็นผ้าม่านนะแล้วก็ชั้นที่2ก็จะเป็นมุ้งนะครับให้เราสามารถล้วงมือออกไปได้เดี๋ยวเราจะเปิดเอาลมเข้ามาไหมรู้สึกได้เลยนะครับว่าลมมันเข้ามาแล้วโอเคเดี๋ยวปิดมุ้งไว้เพื่อกันแมลงนะครับแล้วก็เปิดไว้เพื่อให้ลมมันพัดผ่านเข้ามาถ้าเราเปิดประตูหน้านะครับแล้วก็เปิดท้ายเนี่ยลมมันก็พัดเข้าออกได้ถือว่าดีพอควรนะครับไม่ได้ถือว่าแบบพึบพับแต่ว่ามีลมผ่านแหละนะความกว้างของห้องนอนนะครับก็คือ2 เมตร 10 เซนความยาวของห้องนอนก็คือ2 เมตร 40นะครับสเปคที่เขาระบุไว้แล้วก็ความสูงของอินเนอร์เต็นท์เนี่ยผมว่าอยู่ประมาณสักเมตร 65ถึงเมตร 70นะครับส่วนตรงเนี้ยเขาตรงส่วนที่สูงที่สุดของเต็นท์เนี่ยเขาแจ้งไว้ว่ามันจะสูงประมาณเมตร 80นะครับนี่ก็คือส่วนมุ้งที่เรามองเห็นจากด้านล่างนะค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็รู้สึกได้ว่าลมเข้าจากหน้าต่างนี้ออกไปด้านบนนะครับลมเข้าทางนี้นะแล้วพัดออกไปทางนี้นะมีลมแผ่วๆเข้ามานะครับอันนี้เราอยู่ริมทะเลที่ตอนนี้ไม่มีลมนะครับไม่มีลมนิ่งสนิทเลยนะครับหรืออะไรที่เราจะต้องดูอีกบ้างโดยรวมแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับรุ่น 4.1 เดิมปกติแต่ว่าได้เทคโนโลยี Fresh and Black มาก็คือตัวผ้าที่ได้มามันเป็นเคลือบกัน UV เคลือบกันแสงนะแล้วก็ได้หน้าต่างมาเพิ่มนะครับแล้วก็ได้ช่องลมมาเพิ่มนะครับอินเนอร์เต็นท์เป็นสีดำเนาะขนาดความกว้างความยาวเหมือนเดิมพื้นกาวชีทด้านหน้าได้มาเหมือนกันกับ 4.1 ปกตินะครับตรงด้านหน้านะครับสามารถที่จะพับลาดลงไปกรณีที่เราแบบเดินเข้าเดินออกกลัวสะดุดไม่สะดุดแล้วถ้าเวลาเราจะเก็บเราก็หมายถึงว่าไม่ใช่จะเก็บหมายถึงว่าเราสามารถตั้งขึ้นมาได้แล้วก็เอามาเสียบใส่ด้วยกันเนี่ยแหละครับลังเข้าไปที่รูเดียวกันนี่แหละนะมันมีรูอยู่แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับเพื่อให้มันตั้งฉากขึ้นมานะครับกันน้ำกระเด็นเข้ามาครับตัวนี้ก็น่าจะเอาไว้เกาะกับตัวที่เป็นไอตัวประตูหน้าของเราเนี่ยครับเอาไว้เกาะนะครับให้มันตั้งไว้อย่างเงี้ยกันน้ำเข้ามานะครับตรงนี้ก็ดีนะครับเวลาแมลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้านะช่วยได้ดีเลยแหละเดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อนแล้วก็ความห่างของเต็นท์กับอินเนอร์ก็ถือว่ากว้างมากทำได้ดีความกว้างของห้องนอนก็ถือว่าทำได้ดีถ้าจะใช้งาน4 คนผมว่าก็น่าจะเพียงพอแต่ว่ามันจะดีขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวผมลองเอาชุดเครื่องนอนอะไรมาลองวางดูแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันว่าวางลงไว้แล้วมันจะกว้างเพียงพอสำหรับ4 คนเลยไหมนะครับครับผมก็หลังจากวางเฟอร์นิเจอร์อะไรลงไปบางส่วนนะนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีว่าให้เห็นว่าวางอะไรลงไปยังไงนะข้างหน้าผมลองวางชั้นอเนกประสงค์ของเขานะครับวางลงไปมันก็ไม่ได้เกะกะอะไรหรือว่านิดเดียวไม่มีผลข้างหน้ายังพอที่จะวางโต๊ะวางเก้าอี้ได้อีกถ้านั่งกัน2 คนนี่เหลือๆนะครับแต่ถ้า4 คนก็จะเบียดนิดนึงนะครับส่วนในห้องนอนนะครับผมตัวนี้เป็นที่นอนไซส์ XL สำหรับ2 คนนะครับความกว้างมันจะอยู่ประมาณสัก1.40 นะความยาวก็ประมาณ2 เมตรนี่แหละนะมันก็ ก็เลยด้วยความกว้างของที่เราบอกไว้ว่าทางที่เต็นท์มีให้2 เมตร 10พอวางนี้ลงไปก็จะเหลืออยู่ประมาณ10 เซนตามสเปคเป๊ะๆเลยนะครับส่วนด้านข้างที่บอกว่ามีความยาวอยู่ที่2 เมตร 40นะครับตัวนี้2 เมตร 40ทำให้เหลือช่องว่างอยู่ประมาณ1 เมตรถ้าจะวางแผ่นรองนอนขนาดไซส์ L ซึ่ง50 กว่าเซนเนี่ย
วาง2แผ่นมันจะเกยกันนิดๆนะถ้านอน2คนมันจะเบียดกันหน่อยๆในช่องนั้นนะครับแต่ถ้าทั้งหมดเนี่ยวางแผ่นรองนอนทั้งหมดแล้วนอน4คนเนี่ยมันก็จะพอดีตัวพอดีแต่ถ้าเราใช้ร่วมกับที่นอน2คนแล้วก็อีกช่องนึงเนี่ยก็คงจะใช้สัก3คนจะได้นอนสบายหน่อยนะครับเป็นที่นอนไซส์ XL ที่มันกว้าง60 เซนไปเลยนะครับ3คนคุณลูกคุณแม่คุณพ่อนอนพื้นวางเป้วางอะไรที่ปลายเท้าได้นะครับยังพอมีพื้นที่แล้วก็ความมืดของภายในห้องเนี่ยตอนที่ผมจัดของนี่มองอะไรแทบไม่เห็นถือว่าทำได้ดีเรื่องการป้องกันแสงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้ามาส่วนด้านในสุดของเต็นท์นะครับตัวเนี้ยด้านท้ายเต็นท์เนี่ยมีความชันค่อนข้างสูงเขาเรียกอะไรนะมันค่อนข้างชันเวลาเรานั่งแล้วเนี่ยหัวไม่ค่อยติดถ้าเป็นรุ่นพวกอย่าง Family 4เฉยมันจะลาดกว่านี้นะครับเวลานั่งชิดๆเนี่ยมันจะติดหัวแล้วแต่ว่าตัวเนี้ยดีนะครับก็คือมันชันเวลานั่งแล้วก็ความสูงมันสูงเยอะที่ปลายของเต็นท์ก็เรามานั่งที่ริมนี้ยังถือว่าไม่อึดอัดเลยนะครับความสูงนี่ยกไม้ยกมือทำงานได้เอายืนเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ถือว่าทำได้สะดวกแต่ถึงแม้จะไม่ได้ยืดสุดแต่ก็ยังทำได้สะดวกอยู่นะครับพอได้นะครับความกว้างของประตูก็พอเหมาะพอดีนะครับเกือบเต็มหน้าเต็นท์เสียดายประตูน่าจะทำมุ้งมาให้หน่อยเวลาปิดประตูนอนแล้วมันจะได้ระบายออกมาด้านนอกได้เนาะเดี๋ยวผมจะลองอยู่ในนี้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าความรู้สึกให้ฟังว่ามันร้อนไหมมันเย็นขึ้นไหมถ้าเทียบกับ 4.1 ธรรมดานะครับหลังจากใช้งานแล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับช่วงท้ายนี้นะครับก็จะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากได้อยู่ในเต็นท์ออฟฟินัส 4.1 Fresh and Back มาผมก็อยู่มาทั้งคืนทั้งวันเต็มเลยนะครับ24 ชั่วโมงแล้วสิ่งที่รู้สึกได้ก็คือว่าเรื่องขนาดเนี่ยมันเหมือนเดิมกับ 4.1 นะเหมือนเดิมก็คือใช้งานสะดวกรวดสบายผมมากัน2คนก็นอนโอโถงโล่งเลยนะครับในห้องนอนก็ยังสามารถที่จะวางของวางอะไรได้สะดวกอยู่ในห้องแต่ความรู้สึกที่เจอของ Fresh and Back ก็คือหน้าต่างด้านหลังนะครับที่สามารถเปิดขึ้นได้เพื่อให้ลมผ่านเข้ามาเนี่ยมันสามารถผ่านเข้ามาได้เป็นอย่างดีนะครับผ่านมุ้งเข้ามาแต่ว่าลมไม่ได้แรงนะมันมาเพียงแผ่วๆเท่านั้นแล้วก็แต่ลมจริงๆที่เข้ามาจากตรงหน้าต่างระบายตรงด้านหลังด้านบนที่ให้ดูไว้ที่เป็นช่องตะข่ายยาวๆนั่นนะครับตรงนั้นเข้ามาได้ดีแล้วก็ช่วยให้อากาศพัดผ่านเข้าออกตรงช่องนั้นได้เป็นอย่างดีเพราะว่าในห้องนอนเนี่ยพอเราปิดประตูหน้าแล้วเนี่ยนะครับมันจะเหลือเพียงแค่2ช่องเท่านั้นที่จะใช้ระบายอากาศได้ก็คือช่องด้านล่างที่เป็นช่องหน้าต่างนะครับแล้วก็ช่องด้านบนตรงท้ายเต็นท์ที่เป็นช่องยาวๆนะครับตอนบนของเต็นท์มีแค่2ช่องเท่านั้นพอปิดหมดปุ๊บมีช่องที่เป็นตะข่ายแค่2ช่องทำให้ในห้องเนี่ยมืดสนิทมากๆนะครับตื่นมาตอนเช้าอยู่ในเต็นท์จนแบบ8 โมง 9 โมงคือสว่างพระอาทิตย์ขึ้นเต็มที่แล้วสว่างเต็มที่แล้วเนี่ยในห้องยังมืดอยู่ก็ต้องบอกตามตรงว่าบางทีก็รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยที่แบบว่าเฮ้ยมันมองอะไรไม่เห็นเลยต้องเปิดไฟอะไรเงี้ยทั้งที่มันเป็นช่วงกลางวันแล้วนะก็ต้องเปิดไฟเพราะว่ามันมืดจริงๆนะครับมืดจริงๆมองไม่มีแสงเล็ดลอดเข้ามาเลยมีแค่ลำไรที่มันลอดเข้าใต้ไฟชีทมาเท่านั้นส่วนห้องที่เป็นห้องด้านหน้าห้องนั่งเล่นเนี่ยครับห้องวางของเก็บของอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยผมมาทั้งโต๊ะทั้งชั้นวางของทั้งกระติกน้ำแข็งผมอัดเข้าไปเต็มแล้วก็ใช้2คนนี่เหลือเฟือถ้าอยู่กัน4คนเนี่ยผมว่าสบายเลยนะครับผมก็อย่างที่เคยบอกไว้นะครับด้วยขนาดของ 4.1 เนี่ยก็มันเพียงพอที่จะเหมาะกับครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูก2คนหรือเป็นเพื่อนที่สนิทกัน4คนเนี่ยใช้เวลาแคมปิ้งพักผ่อนอยู่ในนี้ได้อย่างสบายจะมานั่งด้านหน้าจะเปิดประตูด้านหน้าทิ้งไว้ก็โล่งดีลมระบายผ่านหน้าต่างด้านข้างที่ได้มาใหม่ในระบบ Fresh and Back นะครับหน้าต่างตัวนี้ถือว่าช่วยได้ดีเพราะว่าลมพัดเข้าหน้าต่างแล้วออกตรงด้านบนของเต็นท์ที่เป็นมุ้งนะครับก็ช่วยได้ดีเลยแล้วก็แต่ห้องข้างหน้าเนี่ยไม่ถือว่ามืดมากนะเพราะว่ามันตัวส่วนที่เป็นสีขาวเนี่ยมันยังยอมให้แสงผ่านได้บ้างนะครับยังรู้สึกว่ามีแสงผ่านเข้ามาได้บ้างก็ไม่ถือว่ามืดสนิทตรงส่วนที่เป็นนั่งเล่นแต่ในห้องนอนนี่ตึ๊บบอกเลยว่ามองอะไรไม่เห็นนะครับแล้วก็เรื่องการกางเนี่ยด้วยความรู้สึกที่ผมใช้ได้ใช้ทั้ง2ตัวทั้ง 4.1 ธรรมดาแล้วมันเป็น 4.1 ที่เป็น Fresh and Back เนี่ยผ้าที่เขาได้มาใหม่เนี่ยก็เป็นเนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์เหมือนกันแต่ตัว 4.1 ที่เป็น Fresh and Back เนี่ยครับมีการเคลือบสารป้องกัน UV แล้วก็ป้องกันแสงมาเนี่ยทำให้ผ้ามีความหนามากกว่าเดิมนิดหน่อย
ทำให้มันส่งผลเวลาตอนผมดึงนะดึงผ้าเพื่อที่จะสอดตะข่ายไม่ใช่สอดตะข่ายสอดเสาเต็นท์เนี่ยเพื่อที่จะดึงให้เต็นท์ขึ้นรูปเนี่ยมันดึงค่อนข้างยากนิดนึงเพราะผ้ามันค่อนข้างหนานะครับเหมือนมันดึงได้ยากกว่าเดิมจากตัว 4.1 ปกติ แต่ก็ทำงานได้กลางคนเดียวได้ใช้เวลาเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับสมอบกที่ให้มาที่เป็นตัว V เพิ่มเติมมาสำหรับล้างมุมทั้ง4มุมเนี่ยก็ช่วยได้ดีครับมันแน่นดีมันแน่นทำให้มุมเวลาผมดึงตัวโครงสร้างทั้งหมดยืดมาด้านหน้าเนี่ยผมจะล้างด้านท้ายก่อนแล้วดึงยืดมาด้านหน้าเนี่ยมันก็ดีแข็งแรงดีครับรู้สึกได้เลยว่าดึงทีเดียวมันก็ตึงอยู่เรียบร้อยเลยนะครับผมโดยรวมๆแล้วที่แตกต่างขึ้นมาเรื่อง Fetch and Back ก็คือเรื่องความมืดเนี่ยยอมรับว่ามืดได้จริงมืดได้ดีป้องกันแสงได้ดีส่วนเรื่อง Fetch เนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นจากรุ่นเดิมนะครับแม้มันจะยังไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าสามารถอยู่ในนี้ได้ดีเพราะว่ามีลมพัดผ่านอยู่แผ่วๆนะครับไม่ถึงกับร้อนอบอ้าวอยู่ไม่ได้ไม่ใช่เป็นเต็นท์ร้อนแล้วครับแต่เป็นเต็นท์ที่อยู่ได้สบายๆแต่ยังไม่เป็นเต็นท์เย็นนะยังไม่เย็นขนาดนั้นครับแต่อยู่ได้นะครับผมก็ส่วนอื่นมันจะคล้ายๆเดิมครับทั้งหมดที่เป็นข้อมูลที่เอามาเล่าเพิ่มเติมให้ก็น่าจะมีเท่านี้ที่มันแตกต่างไปจาก 4.1 ของเดิมนะครับก็หวังว่าได้ข้อมูลที่ผมนำเสนอไปให้เพื่อนในครั้งเนี้ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนได้ใช้ในการตัดสินใจเลือกซื้อเลือกใช้กับการออกไปแคมปิ้งในครั้งต่อๆไปของเพื่อนๆนะครับผมยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบากบั่นเบสแคมป์ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมสามารถไปเอาอุปกรณ์แคมปิ้งหลากหลายอย่างออกมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไปนะครับไว้เป็นความรู้แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ช่วยดูกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับจาก BBC บากบั่นเบสแคมป์สวัสดีครับ